ดูกระรอกเผือกน้อยนะครับออกมาเล่นกับแม่นะครับช่วงค่ำๆนะครับคาดว่าคืนนี้นะครับแม่เขาคงพาเจ้าเผือกน้อยตัวนี้นอนรังใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้เห็นแม่เจ้าเผือกน้อยเขาทำรังนะครับเขาทำรังใหม่นะครับรังเก่านะครับก็ผลพวงมาจากฝนตกเมื่อวานนะครับก็ทำให้รังเขาเสียหายนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกแรงนะครับพอเช้ามาเห็นแม่เจ้าเผือกน้อยรีบทำรังเลยนะครับดูเขาเล่นกันนะครับแม่กับลูกก็น่ารักนะครับขี้เล่นนะครับกระรอกพวกนี้ขี้เล่นมากนะครับซนนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับดูนะครับดูเขาวิ่งไล่เล่นกันนะครับผมก็เข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับเข้าใกล้กว่านี้ก็เจ้าเผือกน้อยตัวนี้เขากลัวผมนะครับบางครั้งก็ภาพอาจจะไกลนะครับถ่ายไกลหน่อยนะครับดูนะครับน่ารักนะครับดูคนเล่นกับแม่เขานะครับน่ารักมากนะครับดูนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพอๆกันนะครับกระรอกก็จะมีมุมน่ารักของเขาแบบนี้นะครับดูนะครับมีความสุขนะครับได้ดูกระรอกนะครับเล่นกันหยอกกันแบบนี้นะครับเสียดายนะครับเสียดายเข้าใกล้คนนี้ไม่ได้นะครับถ้าผมเข้าใกล้คนนี้ได้ภาพก็อาจจะชัดเจนกว่านี้นะครับเขาเห็นผมแล้วนะครับเจ้าเขาหลอกเผือกน้อยเล่นกันไม่เลิกเลยนะครับหยอกกันดีนะครับหยอกล้อกันดีมากนะครับแม่กับลูกคู่นี้ดูนะครับดูน่ารักจริงๆนะครับThank you.
ช่วงหลังๆมานี่นะครับตอนเช้าเขาไม่ค่อยลงมานะครับเขาจะลงมาก็ช่วงบ่ายช่วงเย็นๆนะครับช่วงผมเจอเขาแรกๆนะครับ9โมงเช้าเขาจะลงมาทุกวันนะครับแต่พอหลังๆมานะครับหลังๆมานี้เขาจะลงมาช่วงค่ำๆเย็นๆมากกว่านะครับดูนะครับดูความสนของเขานะครับเสียดายนะครับเมื่อวานนี้หลังฝนตกนะครับเขามากินแมงเม่าด้วยนะครับแต่ผมมองไม่เห็นกว่าผมจะมองเห็นเจ้ากระรอกเผือกน้อยก็ขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะครับดูเขาซนนะครับก็จะข้ามมาต้นนี้นะครับข้ามมาหรือเปล่านะครับเอาข้ามมานะครับดูแม่ของเขานะครับมองนะครับแม่เขาก็มองตามนะครับก็ดูความสนของเขานะครับก็กลับไปหาแม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ